กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ข้าวเที่ยงของเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะวุ้นเส้น ความ ชิ้น ชัดเจ จุ น กๆร้านเดิมจ้า สร้างแนวการ อร่อยมากทุกคนทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหมือนเดิมจ้าแซ่บๆต้มยำจัดแห้งจับหนักมากเลยแซ่บ